สุพรรณรถเกี่ยวเอาลงเกี่ยวแต่เช้าเลยพี่รถมาจากสุพรรณเลยไหมหน่อยคันนี้มือหนึ่งตกเท่าไหร่พี่มือหนึ่งใหม่ป้ายแดงตกกี่ล้านถ้ารถอู่ก็2 ล้านกว่าครับอ๋อมีรถประกอบอ๋อรถประกอบเองเนาะมีรถประกอบก็เกือบ2 ล้านจะของนาไปไหนแจ็คที่จะมาเนี่ยแล้วมันรับผิดพี่เดี๋ยวผมเอาตรงนี้ให้หมดก่อนนะวิ่งไปได้2 อุ้มนานถึงแค่ไหนครับรู้สึกรู้เลยครับผมต้องไปเอาข้างล่างก่อนเอาตรงนู้นก่อนไหมได้ก็ข้างล่างคือมั่งบนแล้วพี่เกี่ยวลงมาข้างล่างไม่ได้มันช้าครับแล้วแต่นานถึงแค่ไหนอ่ะพูดไปทางเนี่ยไปถึงไอ้นู่นน่ะเห็นสังกะสีด้านหน้าน่ะเข้าไปทางหน้าใหญ่นี่แหละเนี่ยนะครับนี่ทางมานู่นนะครับนี่ก็ใช่ครับไปทางอะไรยิ่งตรงไปเลยตรงรับที่เราตลอดเรามาเลยเจ้าเนี่ยมีกี่คันเนี่ยเล่นมาจากนี้ไปนะ1 2 3กันหน้าใหญ่3นาใหญ่แล้วฟังตัวเราไงทำนี่ใช่ไหมข้ามไป1 2 3แปลงที่3แล้วก็มีนาเล็กอันนา1ฝั่งเนี้ยย่อยๆนั่นแหละเจ้าเดียวกันเนาะครับผมขายยุ่มอ่ะทั้งหมดขายหมดเลยครับไม่เดี๋ยวผมไปเจาะเข้าไปเอาข้างในออกมาครับไว้2 อุ้มไว้ตาก2 อุ้ม